สวัสดีครับวันนี้เช้าวันอังคารที่3มกราคม2566ก็เป็นวันที่น่าจะมีวอลลุ่มเข้าตลาดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเทรดกันก็มีตัวที่น่าสนใจที่ผมได้เข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับจะมี EU Time Frame 5 นาทีครับตัวนี้ผมจะเล่นสั้นๆนะครับจากรูปก็คือเป็นแพทเทิร์นเบรกตรงนี้ขึ้นมาแล้วตอนเนี้ยกราฟกำลังพักตัวอยู่เดี๋ยวพักตัวเสร็จก็น่าจะขึ้นต่อครับเดี๋ยวตัวนี้น่าจะเก็บสั้นๆครับไม่เยอะผู้ต่อมาปอนด์ออสครับตัวนี้เล่นเป็นส่วนเทนนะครับก็คือเริ่มเกิดไดเวอร์เจนแล้วจะรู้ว่าราคาจะรีบาวขึ้นไปแค่ไหนแล้วเดี๋ยวผมจะหาจังหวะเซลล์ลงมาทีนึงคู่ต่อมานิวซีแลนด์แคททำเฟรม4ชั่วโมงครับก็คือจากแพทเทิร์นนะราคาทำเป็นขาลงตรงนี้ลงมาแล้วตอนนี้กราฟกำลังพักตัวอยู่แต่ผมคิดว่าราคาน่าจะลงต่อเดี๋ยวดูว่าตอนที่ราคาไหลลงมาจะติดแนวนี้หรือเปล่าหรือว่าบางทีอาจจะถือลุ้นให้มันลงมาข้างล่างแล้วค่อยปิดอีกทีหนึ่งครับตอนนี้สำหรับพอร์ตที่ผมใช้เทรดก็จะเป็นของซูรูเทรดนะครับก็จะมีเข้าไป3ไม้เมื่อเช้า EU New Zealand Cat แล้วก็ปอนน็อตเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันครับว่าราคาจะวิ่งไปได้แค่ไหนตอนนี้ก็เวลาบ่าย3 ครึ่งของวันที่3นะครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันก็จาก EU นะครับเมื่อเช้าผมบายแล้วก็ปิดไปแถวๆนี้นะครับเพราะว่ามันไซด์เวย์กราฟมีสะบัดขึ้นสะบัดลงแล้วก็เป็นหางยาวอันนี้โชคดีนะครับที่ผมปิดไปก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนลากลงมายาวเลยครับพวกนี้อันตรายมากสำหรับคู่ปอนน็อตที่ผมส่วนไปเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าราคาดีดขึ้นไปแล้วก็สะบัดลงสะบัดขึ้นอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ไปไหนเลยแล้วก็จะมีคู่ที่เข้าเพิ่มจากแผนประจำสัปดาห์นะครับจะเป็น NU ตรงนี้ราคาวิ่งลงมาพักตัวแล้วเดี๋ยวราคาจะวิ่งลงต่อผมก็เข้าเซลล์ไปแล้วนะครับตัวนี้แล้วก็จะมีคู่หนึ่งคือ New Zealand Cat ก็จะทำแพทเทิร์นคล้ายๆกันนะครับตรงนี้ราคาวิ่งลงมาพักตัวแล้วเดี๋ยววิ่งลงต่อแล้วก็มีคู่หนึ่งครับ Euro Cat ที่ผมให้ระวังการกลับตัวของเทรนใหญ่นะครับตอนนี้ราคามันกระชากลงมาแล้วเดี๋ยวผมจะสวนบายตรงนี้ไปสั้นๆนะครับเป็นไม้ตกใจครับก็มาดูจากตัวที่ปิดไปเมื่อเช้าก็จะมี EU นะครับตัวเดียวปิดไป4ปิ๊บตอนนี้ก็จะมีออเดอร์ที่เพิ่งเข้าไปเมื่อกี้นะครับมี Euro Cat ที่ส่วนไม้ตกใจไปมี NU ที่เซลตามเทรนใหญ่ New Zealand Cat ที่เซลแล้วก็ปอนแอทที่ถือมาเมื่อเช้ามีคู่หนึ่งคือ Cat J นะครับคู่นี้เดี๋ยวผมเล่นส่วนบายไปสั้นๆครับมีคู่ Cat J นะครับที่ผมส่วนบายขึ้นไปสั้นๆถ้าราคารีบาวขึ้นไปผมก็จะดักเซลลงมากินอีกขาหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องมาคอยดูกันว่าจะเป็นไงต่อวันนี้ก็เช้าวันที่4 มกราคมเวลา7 โมงครึ่งนะครับเมื่อวานผมก็ปิดออเดอร์ได้ถือว่าทำได้ดีเลยก็คือผมได้ปิดคู่ NU นะครับราคารีบาวขึ้นไปแล้วก็ไหลลงมาแล้วก็ปิดได้คู่นิวซีแลนด์แคทตอนที่ราคาไหลลงมาเนี่ยมันมาติดแนวรับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถือลุ้นให้มันลงมาข้างล่างตัวนี้ยังไม่ได้ปิดส่วนคู่ปอนน็อตก็มีการรีบาวขึ้นไปสั้นๆผมก็ปิดไปละเดี๋ยวรอดูว่าราคาจะไหลลงต่อหรือเปล่าตอนที่ปิดคู่ปอนน็อตเนี่ยผมไม่ได้เซลล์คู่นี้นะครับผมไปเซลล์คู่ปอนฟังแทนราคามันกระชากขึ้นมาแล้วก็ปิดจากตรงนี้ลงมาสั้นๆแล้วก็มีคู่ยูโรแคทนะครับเมื่อวานราคาเทลงมาผมส่วนบายไปบริเวณเนี่ยเป็นไม้ตกใจเพื่อหวังที่จะให้ราคามันรีบาวขึ้นไปแต่พอตอนราคามันกระชากลงมาเนี่ยผมก็ปิดไปก่อนนะครับกลายเป็นผมที่ตกใจเองนะแล้วก็จะมีคู่ EU ที่ราคาเทลงมาเมื่อวานแต่มาหยุดที่โซนเนี่ยตอนนี้ผมกะจะส่วนบายไปสั้นๆก่อนกับคู่ออสยูนะครับราคาค่อนข้างที่จะไซด์เวย์แต่ถ้าไปดูราคาทองคำมันวิ่งขึ้นไปสูงเดี๋ยวตัวเนี้ยลองดูว่ามันจะทำแพทเทิร์นอะไรอาจจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้แล้วก็มีออเดอร์ที่เข้าไปคือ US ฟังครับตรงนี้สังเกตตรงนี้นะครับราคาหลุดโลราคาเบรกไฮตอนนี้ราคามันยึกยักอยู่ผมก็เลยส่วนเลยเดี๋ยวราคาน่าจะไหลลงมาในกรอบก็จากในเว็บของซูโรเทียนนะครับตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ 1,496 ถ้าเลื่อนลงมาก็จะมีออเดอร์ที่ผมปิดได้นะครับก็จะมี NU ปอนออสมี Euro Cat ก็มีปอนฟังครับตอนนี้ก็มีออเดอร์ที่ผมถืออยู่นะครับตามนี้เลยก็ยังไม่ได้ปิดแล้วก็มีคู่ Cat J นะครับที่ถือมาจากเมื่อวานตัวนี้กะจะบายให้มันรีบาวขึ้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวตัวนี้น่าจะปิดวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงบ่ายว่าราคาจะวิ่งไปได้ถึงไหนครับ
ขณะนี้ก็เวลาบ่าย3ของวันที่4 มกรานะครับออเดอร์เมื่อเช้าก็ทำการปิดไปได้แล้วก็จะมีปิดคู่ออดยูไปนะครับบายจากตัวนี้แล้วก็ปิดขึ้นมาในตอนนี้ราคาวิ่งแรงมากไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็จะมีคู่ EU ครับตัวนี้บายขึ้นมาก็ปิดไปแล้วเรียบร้อยก็เมื่อชั่วโมงที่แล้วราคาทองคำก็ได้วิ่งขึ้นมารุนแรงมากนะครับตอนนี้อยู่ที่ระดับ 1,860 ก็เลยทำให้คู่ออดยูกับ EU ได้รับอานิสงส์ไปด้วยแล้วก็มีคู่ US ฟังที่เข้าไปเมื่อเช้านะครับกะจะให้มันไหลลงมาในกรอบแต่ตอนนี้ราคามันไหลลงยาวเลยตัวนี้ก็ไม่น่าจะได้บายนะครับคู่นิวซีแลนด์ครับที่ผมได้เซลไว้เมื่อโซนนี้ราคามันมาติดที่แนวรับแล้วตอนนี้ราคากำลังดีดขึ้นมาถ้าดูจากแพทเทิร์นค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับเนี่ยมันจะเป็น A B C ลงมาแบบเนี้ยตรงนี้เป็น fall break อาจจะเป็นทางเกตซิกแซกได้ซึ่งถ้าเป็นทางเกตซิกแซกเนี่ยโอกาสที่ราคาจะรีบาวกลับขึ้นไปที่ไฮเดิมเนี่ยมีสูงมากซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้มีข่าวอะไรแต่ว่าราคากระชากขึ้นมาแรงมากมีออเดอร์ที่เข้าส่วนไปก็คือปอนด์นอตครับตรงนี้ราคาเกิดไดเวอร์เจนต์ในระดับ4ชั่วโมงผมก็เข้าส่วนบายไปโซนเนี่ยเดี๋ยวดูว่าราคาจะรีบาวขึ้นไปหรือเปล่าแล้วก็มีคู่ปอนด์นิวซีแลนด์ครับตัวนี้เข้าบายไปราคาเบรกไฮขึ้นมาแล้วก็ย่อลงมารีเทสแต่ตอนนี้ยังไม่มีแท่งบูลลิตที่มันกลับตัวขึ้นไปเดี๋ยวต้องมาคอยดูอีกทีครับเพราะถ้ามาดูจากประวัติหน้าทูโรเทสก็จะมีตัวหลักที่ผมปิดได้นะครับออดยูตรงนี้ก็จะมี EU ที่เพิ่งปิดไปเมื่อกี้นะครับ47 ปิ๊บเหมือนกันก็จะมี US ฟังปิดไปได้23 ปิ๊บตอนนี้ก็จะมีออเดอร์ที่ผมติดอยู่4ตัวนะครับแต่ว่าคู่นิวซีแลนด์แคทเนี่ยที่บวกมาเมื่อวานตอนนี้ผมเริ่มจะติดลบแล้วเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าจะเป็นแพทเทิร์นอะไรวันนี้ก็วันที่ 5 มกราคมเวลา 7 โมงเช้าเมื่อวานก็โดนลาก SL คู่แจแปนไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันว่าเป็นยังไงบ้างก็สำหรับเมื่อวานผมได้เข้าเซลคู่ออสเจไปนะครับราคามันเป็นเทรนขาลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็รีบาวขึ้นไปถ้าวัดฟีโบก็คืออยู่ที่ระดับประมาณ 38.2 ถึง 50% โซนเนี้ยแล้วก็ราคามันก่อกันเป็นก้อนๆตัวนี้เป็นการเข้าแบบ aggressive นะครับก็คือมันยังไม่มีแท่งแบลิกสีดำผมก็เข้าเซลไปตรงเนี้ยเสร็จแล้วราคาคู่เย็นก็ลากขึ้นทั้งกระดานนะครับเมื่อวานก็เลยโดนปิดไปตรงเนี้ยมีจุดสังเกตหนึ่งนะครับคู่ออสยูเนี่ยที่ผมเข้าแล้วเก็บกำไรสั้นๆปรากฏว่าราคามันวิ่งไปต่อไกลเลยใช่ไหมครับแต่ที่เนี้ยถ้ามาดูอีกคู่หนึ่งก็คือนิวซีแลนด์แคทคือผมเข้าเซลไปในไทม์เฟรม4 ชั่วโมงนะครับถ้าดูจากแพทเทิร์นก็คือผมเข้าไปตรงเนี้ยเพื่อจะให้รันเทรนลงมาข้างล่างแต่ปรากฏว่าตอนที่ผมเข้าเซลล์มันลงมาติดแนวรับแล้วก็เด้งขึ้นเห็นไหมครับบางทีตัวที่เราเข้ามันก็ไม่ไปแต่ตัวที่เราปิดมันไปอย่างเมื่อเช้าเนี่ยราคามันไหลลงมาอีกรอบนึงผมก็เลยปิดแถวๆนี้ไว้ก่อนครับเพราะเดี๋ยวมันจะเด้งกลับขึ้นมาส่วนถ้ามันเบรกลงไปเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับอีกคู่หนึ่งคือแคทเจครับผมเข้าบายไปโซนเนี่ยแล้วราคามันยึกยักผมก็เลยปิดหนีไว้ก่อนครับก็คือปิดเท่าทุนไปเสร็จแล้วราคามันก็รีบาวขึ้นมาแรงเลยแต่แผนเดิมก็คือผมกล่าวว่าราคามันเป็นขาลงถ้ามันดีดขึ้นไปผมจะเซลล์ลงมาแต่ทีนี้ราคามันลากขึ้นแรงเดี๋ยวต้องมาดูครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อก็คือตอนนี้ผมบายจะมีคู่ EU กับออสยูนะครับผมบายไปโซนเนี่ยเสร็จแล้วผมไปปิดคู่ออสยูใช่ไหมครับใน EU ผมไม่ได้ปิดผมกะจะรันเทรนแต่ปรากฏว่ามันไม่ไปแต่ตอนนี้ราคามันเป็นขาลงแล้วเดี๋ยวต้องคอยดูโซนเนี่ยนะครับว่าราคาอาจจะลงต่อเมื่อคืนมีข่าว FOMC นะครับพอราคามันยึกยักแถวเนี้ยผมก็เลยปิดไปก่อนครับไม่ได้ถือข้ามคืนต่อมาคู่ปอนด์น็อตครับราคาทำไดเวอร์เจนต์ผมบายไปโซนเนี้ยราคามันดูดลงมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ้าราคารีบาวกลับขึ้นไปผมน่าจะปิดแถวเนี้ยแล้วดูว่าอาจจะหาจังหวะเซลล์ลงมาต่อครับแล้วก็มีไม้ที่ผมเข้าไปเมื่อเช้านะครับจะมีคู่ออสเจคือตอนนี้ราคามันขึ้นมาแรงผมก็เลยจ่ายสเกลปิ้งสั้นๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวไหลลงมาก็น่าจะปิดได้แล้วก็จะมีคู่หนึ่งครับคู่ NJ ตัวนี้ก็เล่นสเกลปิ้งสั้นๆเหมือนกันครับเดี๋ยวน่าจะปิดได้ครับตัวนี้วันนี้มีคู่ที่น่าสนใจก็คือออสฟังทำแพทเทิร์นขาขึ้นตรงนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวถ้าย่อมาผมจะบายขึ้นไปครับแล้วก็จะมีคู่หนึ่งก็คือ Eurocat ตอนนี้ก็คือเบรกกรอบลงมาแล้วแล้วถ้าราคารีบาวผมก็จะเซลล์ลงมาครับตัวนี้เล่นง่ายๆเลยก็เดี๋ยวมาดูในหน้าซูรูเทสนะครับตัวเมื่อวานที่ผมโดนปิดก็คือตัวนี้ปัจเจนี่โดนปิดไปแดงเลยแล้วก็มี EU ปิดไปสำหรับ US ฝั่งนี้ผมเล่นสั้นๆนะครับก็มี ODU ที่เล่นเซลล์ลงมาเมื่อวานนะครับตัวนี้ด้วย Euro OD ตัวนี้ Scalping สั้นๆนะครับแล้วก็จะมี New Zealand Cat ที่ผมปิดไปตัวนี้ถือมาหลายวันแล้วก็เลยปิดไปก่อนครับตอนนี้จะมีออเดอร์ที่ผมถืออยู่4ตัวครับก็มี NJ ODJ มี OD ฟังแล้วก็ปอนอตตัวออดฟังนี้ผมจะเซลล์ลงมาสั้นๆเหมือนกันแล้วก็ถ้าราคาลงมาผมก็จะบายกลับขึ้นไปครับผู้ออดฟังตัวนี้แล้วผมจะหาจังหวะบายขึ้นไปครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงช่วงบ่ายครับว่าราคาจะเป็นยังไงขณะนี้ก็เวลาเที่ยง45ของวันที่5มกราคมเดี๋ยวเรามาดูกราฟครับเมื่อเช้าผมปิดไปได้เกือบทั้งหมดแล้วก็จะมีคู่ NJ ODJ ที่ทำ Scalping ไปนะครับก็ปิดได้แล้วแล้วก็มีออดฟังตัวนี้ก็ปิดได้เหมือนกันเมื่อเช้าก็ปิดออดเจได้นะครับราคาไหลลงมาปิดไปขาหนึ่งตอนนี้ราคารีบาวขึ้นมาเดี๋ยวผมจะลองเซลล์แล้วก็ปิดลงมาอีกขาหนึ่งครับแล้วก็จะมีคู่ NJ คู่ NJ ก็ปิดเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้รีบาวขึ้นมาแล้วสำหรับคู่ออดฟังตอนนี้ผมรอบายอยู่เมื่อเช้าก็เซลล์กินลงมาอีกขาหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะถึงโซนบายหรือเปล่าก็จะมีคู่ที่ยังไม่ปิดก็คือปอนอตตอนนี้ราคามันเริ่มหดลงมาหน่อยๆแล้วกำลังจะเป็นไส้เดี๋ยวต้องมาคอยดูกันครับคู่ยูโรแคทครับตอนนี้ผมกำลังรอเซลล์อยู่ราคารีบาวขึ้นมาหน่อยนึงละแต่ว่ายังไปไม่ถึงโซนเซลล์นะครับเดี๋ยวผมจะบายดันราคาขึ้นไปให้ถึงโซนเซลล์นี้นะครับก็ตอนนี้มีออเดอร์ที่ถืออยู่3ตัวครับจะมียูโรแคทออสเจแล้วก็ปอนอตครับวันนี้ก็วันที่6มกราคมเวลา7:30นนะครับเมื่อคืนนี้ผมก็ปิดตัวที่เข้าไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันครับก็เริ่มจากคู่แรกออสเจผมเข้าเซลล์ไปโซนเนี่ยเมื่อวานราคาดันขึ้นมานะครับเบรกหายตรงนี้ไปเพื่อจะมากิน SL ผมแต่ว่าผมไม่ได้คัดนะครับราคาก็ไหลกลับลงมาแล้วก็ปิดทำกำไรได้ที่โซนนี้ครับอีกคู่หนึ่งคือฟังเจผมก็เข้าเซลล์ตอนที่เบรกหายไปราคามันขึ้นอีกแล้วก็รีบาวกลับลงมาโซนนี้นะครับผมก็ปิดไม่ได้ซึ่งตอนนี้ถ้ามันดูกราฟในไทม์เฟรม1 ชั่วโมงจะเห็นว่าราคามันค่อนข้างไซด์เวย์นะครับก็คือทรงมันลากขึ้นมาพักตัวทีเนี้ยมันมีโอกาสที่จะไปต่อหรือว่าจะกลับตัวก็ได้ถ้าเราไปดูในไทม์เฟรม4 ชั่วโมงเราจะเห็นว่าเทรนมันเป็นขาลงมาชัดเจนใช่ไหมครับแต่ไอ้แท่งเนี่ยที่มันกลับตัวขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนเป็น V shape ก็พักตัวมันมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปใหม่ได้นะครับผมก็เลยต้องปิดออเดอร์ไปก่อนปุ๊บปอนออสครับก็คือตอนที่ราคารีบาวขึ้นมาผมไม่ได้ปิดแล้วเมื่อวานมันเป็นไส้ตรงเนี้ยเราก็ไหลลงมาตอนนี้ผมปิดพวกนี้ไปนะครับก็จะเป็นปิดเท่าทุนไปซึ่งตอนเนี้ยกราฟมันพักตัวคล้ายๆ3 เหลี่ยมแต่ถ้าดูจากเทรนนะครับราคาวิ่งลงมาพักตัวมันมีโอกาสที่จะไปต่อครับตรงเนี้ยขาบายผมก็เลยปิดไปก่อนต่อมาคู่ยูโรแคทครับเมื่อวานผมก็บายดันราคาขึ้นมาตรงเนี้ยครับแต่ว่ามันขึ้นได้ไม่ไกลแล้วก็ไหลกลับลงมาตอนนี้ผมบายผมก็วาง SL ไว้ตรงนี้ครับแล้วผมก็โดนไปไม้นี้แต่ถ้ามาดูจากภาพใหญ่ของไทม์เฟรม4 ชั่วโมงเราจะเห็นว่าราคามันกลับตัวลงมาชัดเจนเลยนะครับผมเข้าเซลล์ไปโซนเนี่ยนะครับก็คือผมไหลตามคำถามก็คือถ้าเซลล์แล้วเราจะไปปิดออเดอร์ที่ตรงไหนบางคนอาจจะบอกว่าให้ใช้ฟีโบคำถามก็คือใช้ฟีโบวัดได้ไหมเดี๋ยวมาดูครับว่าผมใช้ฟีโบไงปกติผมจะเอาฟีโบมาวัดตอนที่ราคามันเป็นแพทเทิร์นนะครับอย่างในรูปอาจจะเป็นดับเบิลท็อปตรงเนี้ยก็ได้ผมก็จะเอาฟีโบมาลากจากตรงนี้ถามว่าจะวัดจากไส้หรือว่าเอาเนื้อผมจะวัดจากจุดที่มันมีนัยสำคัญนะครับจากจุดเนี้ยมันสัมผัสกัน2 ครั้งผมจะลากจากตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เอาตัว
รงเนี้ยที่มันมาแตะประมาณ 2-3 ครั้งคำถามต่อมาก็คือจะออกเป้าไหนโดยปกติผมไม่ได้ใช้ฟีโบในการเทรดนะครับมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถวัดเป้าทำกำไรได้ก็คือกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ยนะครับลากไปเลยครับตัวเนี้ยแล้วก็ Copy ลงมาให้มันเป็นกล่องข้างล่าง2 กล่องคุณก็จะได้โซน Target ตรงเนี้ยนะครับซึ่งมันมีความแม่นยำกว่าการวัดฟีโบครับทีเนี้ยผมก็จะได้เป้าออกแล้วถ้าราคาไหลลงมาผมก็จะออกที่โซนนี้แหละครับแล้วผมจะให้ดูอะไรนะครับถ้าสมมุติว่าราคามันไหลลงมาแล้วมันรีบาวขึ้นไปทำแพทเทิร์นขาลงอีกทีนึงแล้วคุณเอาฟีโบมาวัดจากจุดนี้มาตรงนี้ถามว่าคุณจะเชื่อฟีโบชุดแรกหรือว่าชุดที่2อันนี้ผมไม่มีคำตอบให้นะครับฟีโบผมก็แค่เอามาใช้ประกอบแต่คุณไม่จำเป็นจะต้องเชื่อนะครับว่ามันจะไปเป้า 261.8 423.6 บามาดูคู่ต่อมาออสฟังราคาก็ไหลลงมาเข้าโซนบายตอนนี้มีแท่งบูลลิตแล้วผมก็เข้าบายไปโซนนี้ครับคือถ้าดูจากทรงราคามันน่าจะไปได้ไกลผมอาจจะถือรันเทนข้ามสัปดาห์ไปเลยครับคู่ต่อมายูโรออสก็จากแผนประจำสัปดาห์นะครับผมบอกว่าถ้าราคาดุดลงมาเราจะเล่นหน้าเซลล์ซึ่งตอนเนี้ยราคามันรีบาวขึ้นมาให้เราเซลล์ละตอนเนี้ยก็มีแท่งแบริกสีดำลงมาแล้วผมก็เข้าเซลล์ไปตัวเนี้ยน่าจะถือลุ้นแล้วก็เบรกให้มันดุดโลลงมาได้ครับก็เดี๋ยวมาดูหน้าซูโรเทตที่ผมปิดทำกำไรได้เมื่อวานในจุดนี้ก็จะมีปอนออสเจฟังเจครับตอนนี้ผมถือออเดอร์อยู่3ตัวก็จะมียูโรออสยูโรแคทแล้วก็ออสฟังสำหรับวันนี้เป็นวันศุกร์ก็มีข่าวนอนฟาร์มผมอาจจะหลีกเลี่ยงการเทรดคู่ดอลลาร์ครับแล้วก็มีตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือทองคำตอนนี้ทองคำเบรกแพทเทิร์นจากตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ย่อตรงเนี้ยเป็นโซนบายราคามีโอกาสไปต่อสูงนะครับเนี่ยแต่สำหรับพอร์ตจูโรเทตผมจะไม่เล่นทองคำครับก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีช่วงบ่ายครับว่าราคาจะไปทางไหนวันนี้ก็วันเสาร์ที่7 มกราคมเวลา7:30นะครับเมื่อวานตลาดช่วงบ่ายค่อนข้างไซด์เวย์รอข่าวนอนฟาร์มประกาศแล้วราคาก็วิ่งรุนแรงช่วงหัวค่ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันก็เดี๋ยวมาดูราคาทองคำกันจากพอร์ตซูโรเทตผมไม่ได้ยิงนะครับตัวเนี้ยผมไปยิงใน MT4 ตอนที่ราคาลงมาที่โซนแนวรับเนี่ยผมก็บายขึ้นไปในตัวเนี้ยผมเลื่อน SL มาใกล้เกินแล้วก็โดนห่างมากินนะครับตอนที่ข่าวออกราคาก็พุ่งขึ้นไปเลยผมเข้าไป 0.02 หลอดถ้าขึ้นมาก็น่าจะได้ประมาณ 50-60 เหรียญครับถ้าสำหรับพอร์ต1,000 เหรียญเนี่ยก็คิดเป็น 5% เลยนะครับสำหรับผมก็ถือว่าเยอะนะครับคู่ต่อมานิวซีแลนด์แคทราคาก็เบรกหลุดโลลงมาแล้วแต่ว่าวิ่งได้ไม่ไกลตอนนี้ราคารีบาวกลับขึ้นมาอยู่ในกรอบก็เดี๋ยวต้องมาดูอาทิตย์หน้าอาจจะหาจังหวะเซลล์ลงมาครับผู้บอลนิวซีแลนด์ก็คือตอนที่ราคาเบรกตรงเนี้ยขึ้นมาผมหาจังหวะบายตรงนี้ครับราคาไหลลงมาแล้วก็พอรีบาวขึ้นไปผมปิดก่อนเพราะว่าราคามันไหลลงมาลึกนะครับหลังจากนั้นราคามันก็พุ่งขึ้นไปครับตรงนี้สำหรับคู่ปอนอตตอนนี้ราคาก็ไซด์เวย์อยู่ในกรอบ3 เหลี่ยมเหมือนจะเบรกลงมานะครับแต่ตัวเนี้ยผมก็ปิดไปละเมื่อวานก็มีเข้าเพิ่มไปนะครับตัวฟังเจครับตัวนี้ถ้าดูจากแพทเทิร์นมันจะคล้ายๆ Head and Shoulder ครับผมเข้าเซลล์ตรงโซนเนี่ยราคามันดีดขึ้นมาไม้แรกผมโดน SL ไว้ก่อนแล้วผมเข้าซ้ำไปตอนนี้ยังไม่ได้ปิดครับเข้าเซลล์แล้วจะไปออกตรงไหนก็วัดฟีโบก็ได้ครับจากตรงนี้จากโลมาไฮก็เลือกเอาว่าจะออกเป้าไหนหรือว่าจะใช้กล่องจากตรงนี้ก็ Copy ลงมา2 กล่องถ้า2 กล่องไม่พอก็ลากลงมา3 กล่องครับตรงเนี้ยก็เลือกเอาว่าจะออกที่เป้าไหนคู่ต่อมายูโรแคทผมเข้าเซลล์ไปตอนที่ราคาเบรกแนวนี้ลงมาเมื่อวานราคาค่อนข้างไซด์เวย์นะครับเนี่ยก็ยังไปไม่ถึงเป้าเมื่อวานมีข่าวแคนาดาออกมาด้วยราคาก็สะบัดขึ้นสะบัดลงเดี๋ยวก็ต้องมาว่ากันอีกทีอาทิตย์หน้าครับคู่ต่อมาออสฟังราคาก็ลงมาตามแผนครับผมเข้าบายไปตรงเนี้ยราคาก็ดีดรีบาวขึ้นมา
ตัวเนี้ยถ้าดูจากแพทเทิร์นราคาน่าจะไปได้ไกลครับเดี๋ยวเราลองมาวัดฟีโบดูครับก็วัดจากแพทเทิร์นที่ราคาเบรกขึ้นมานะครับผมจะเอาโซนนี้ลากจากไฮมาโลคำถามก็จะเหมือนเดิมครับจะวัดจากไส้หรือว่าจะวัดจากเนื้อเดี๋ยวถ้าผมลองเอาไส้นะครับตรงเนี้ยลากไส้มาไส้แล้วผมจะเอาเนื้อถามว่าทำไมเอาเนื้อก็คือราคาปิดนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นลายฉาดแล้วก็วัดจากจุดไฮมาโลตรงนี้เห็นอะไรไหมครับเป้า261กับ261ตรงนี้ห่างกันคืบหนึ่งทีนี้คุณจะเชื่อเป้าไหนแล้วที่ราคาเบรกจากตรงนี้ล่ะต้องวัดฟีโบไหมวัดก็ได้ผมก็จะวัดจากไฮมาโลตรงนี้โอ้มีเป้า261ซ้อนทับกันด้วยเป็นฟีโบคัตเตอร์ตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านสำคัญบาสำหรับฟีโบผมไม่มีคำตอบให้นะครับคุณจะนำมาใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ในส่วนตัวผมก็ไม่ได้ใช้นะครับหรือว่าอีกแบบหนึ่งใครจะเอากล่องมาวางก็ได้ตรงเนี้ยแล้วก็วัดขึ้นไป1กล่องถ้า1กล่องไม่พอคุณก็ลากขึ้นไปอีกกล่องที่3เนี่ยหรือว่าจะรันเทนจะ EMA หรือว่าจะออกเป้าก็ได้ครับมันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกครับมันอยู่ที่ว่าคุณเทรดแล้วได้กำไรหรือเปล่าโดยปกติคนเราจะเชื่อในสิ่งที่เราเรียนมาใช่ไหมครับถ้าเราไปเรียนกับอาจารย์ที่สอนมาแบบนี้เราก็จะเชื่อว่าเราต้องทำแบบนี้อีกอาจารย์หนึ่งสอนแบบนึงอีกคนนึงก็สอนแบบนึง10 คนก็สอน10 แบบทีนี้คุณจะเชื่อใครเดี๋ยวมาดูคู่ต่อมาครับยูโรออสก็เข้ามาโซนเซลล์ตามที่วางแผนไว้ครับตัวนี้ผมอาจจะถือแล้วก็ลุ้นให้มันเบรกแนวรับตรงนี้ลงมาแล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งที่ผมเข้าเพิ่มไปก็คือแคทฟังครับตัวนี้ราคามันไหลลงมาแล้วก็ทำแพทเทิร์นเหมือนจะเป็นดับเบิลบอททอมนะครับตัวนี้เบรกแนวนี้ขึ้นมาแล้วผมก็เข้าบายไปโซนเนี่ยที่มันเบรกไฮขึ้นมาเดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นอาทิตย์หน้าครับเมื่อวานราคาก็วิ่งขึ้นลงรุนแรงครับจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นไส้ลากลงมาแล้วก็เป็นไส้ลากขึ้นข้างบนส่วนตัวเนี่ยผมก็ถืออยู่ไม่ได้ทำอะไรครับก็มาดูคู่ดอลลาร์กันบ้างอย่าง EU เนี่ยถ้าดูจากแพทเทิร์นมันเหมือนจะเป็นขาลงนะครับตรงเนี้ยถ้าราคาเด้งขึ้นมาตามสูตรแล้วเราต้องหาจังหวะเซลล์ครับแต่โชคดีที่เมื่อวานผมไม่ได้เล่นคู่ดอลลาร์ราคามันกระชากขึ้นไปแล้วก็เบรกหายตรงเนี้ยไม่งั้นผมก็น่าจะโดนครับตรงนี้เดี๋ยวมาดูหน้าซูโรเทดเมื่อวานก็ไม่มีออเดอร์ที่ปิดได้ครับจะมีคู่ฟังเจที่ผมเข้าเบิ้ลไป2 ครั้งตลาดค่อนข้างไซด์เวย์นะครับก็เลยไม่มีจังหวะให้เข้าสรุปก็คือใน1 สัปดาห์ที่ผมเทรดมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่ตลาดเปิดก็ปิดกำไรไปได้586ปิ๊บคิดเป็นเงิน85 ดอลลาร์สำหรับพอร์ตเนี่ยผมจะใช้ความเสี่ยงที่พอร์ต 1,000 ถึง 2,000 นะครับแล้วการที่เทรดได้85 ดอลลาร์ก็แปลว่าผมปิดกำไรไปได้ที่ 8.5% สำหรับผมคือถ้าเดือนไหนปิดแล้วไม่ติดลบแล้วได้กำไรสัก 5-10% ต่อเดือนเนี่ยผมก็โอเคแล้วถ้าผมอยากได้เพิ่มผมก็อาจจะเบิ้ลหลอดเข้าไปตรงเนี้ยเป็นคูณ2จาก 8.5% ก็อาจจะกลายเป็น 17% ต่อเดือนอันนี้ก็อยู่ที่ว่าความเสี่ยงของแต่ละคนรับได้เท่าไหร่แล้วเงินทุนของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันก็จะมีออเดอร์ที่ผมยังไม่ได้ปิดเพราะว่าผมวางแผนที่จะถือข้ามสัปดาห์มาก็จะมีฟังเจแคทฟังยูโรออสยูโรแคทแล้วก็ออสฟังครับก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีกทีสัปดาห์หน้าครับ